สวัสดีครับพี่น้องท่านมือสวัสดีตอนจะ3 ทุ่มนะครับวันนี้มาทดสอบพิมพ์ไม้ประดูนะครับเนาะใส่หนังห้ามมากิ่งหนาเงินนะครับเนาะยางงามครับเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับเนาะบริต่อพ่อครับ13 สายที่มาเป็ดว่ามีหัวหน้านะครับเนาะอาจารย์อะไรสนใจกับติดต่อสอบถามรายละเอียดเลยนะครับเนาะราคาไม่แพงครับมีตัวเดียวครับอันนี้เสียบแล้วนะครับเนาะมิดซีรีครับทดสอบเสียงสดครับอันนี้1 โทนนะครับเนาะนี่เสียงสดๆจากตู้นะครับเนาะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ครับเรามันจากไล่นะครับพี่น้อง
ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเนาะมีตัวเดียวครับไม้สวยเลยครับเสียงก็โอเคนะครับเนาะประมาณนี้ครับเสียงสดๆนะครับเนาะ